ตรงนี้มันชื่อสบู่อะไรเลยเนี่ยเขาไป สบู่เกสรดอกบัวน่าจะรู้มากมันเป็นสบู่ธรรมชาติไงของนี้มันต้องหรอแล้วอย่างนี้ผมจะไปจ่ายเงินเขายังไงล่ะก็เราก็กรอกที่อยู่อะไรแบบนี้ใช่ไหมแล้วเขาก็จะมีแบบโอนเงินไปให้เขาว่าเขาจะให้แบบเป็นสั่งออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแหละเงินใช่ไหมใช่เรากี่วันถึงได้ของอ่ะเราโอนเงินไปเขาได้รับเงินของก็ได้เราเลยอะถึงมือเราเลยทำอะไรกันอยู่เนี่ยจะไปเรียนกันหรือยังเนี่ยเขากำลังดูเวฟการบุ๋มมาเอาสบู่มาให้ดูในตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใช้แล้วหน้ามันผื่นใครจะรับผิดชอบอ่ะอุ้ยไม่เป็นผื่นหรอกเขาใช้แล้วเขาลองใช้แล้วมีออยหรือเปล่าเนี่ยมีสิดูเลยนี่ไงออยนี่เขากำลังดูในเวฟอยู่เลยไม่ช่วยในเรื่องของอะไรอ่ะน่าจะใส่แล้วก็ไม่มีสิวอ๋อสนใจไหมเราก็เคยสั่งของจากอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีทางอิเล็กทรอนิกส์อ่ะไวมากเลยอ่ะจะโหลดจะแชร์อะไรอ่ะทันใจเลยเฮ้ยแต่เราต้องรู้ก่อนนะว่าธุรกิจเนี้ยมันเป็นธุรกรรมที่ถูกต้องตามกฎหมายทางอิเล็กทรอนิกส์หรือยังอ่ะเนี่ยเรากำลังเรียนเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังนะการประกอบธุรกิจบริการเกี่ยวกับธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ใดเป็นกิจการที่ต้องแจ้งให้ทราบต้องขึ้นทะเบียนหรือต้องได้รับอนุญาตมาตรา 32 ซึ่งในกรณีที่มีพระราชกฤษฎีกากำหนดให้การประกอบธุรกิจบริการเกี่ยวกับธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์กรณีใดเป็นกิจการที่ต้องได้รับอนุญาตผู้ที่ประสงค์จะประกอบธุรกิจดังกล่าวต้องยื่นคำขอรับใบอนุญาตต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ตามกฎหมายกำหนดโดยพระราชกฤษฎีกาจะกำหนดถึงเรื่องคุณสมบัติของผู้ขอรับใบอนุญาตหลักเกณฑ์และวิธีการขออนุญาตออกใบอนุญาตการต่ออายุใบอนุญาตการคืนใบอนุญาตและการสั่งพักใช้หรือเพิกถอนใบอนุญาตให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ด้วยมาตรา 34ใช่การที่เราจะดาวน์โหลดข้อมูลอะไรพวกนี้นะที่เป็นสื่ออิเล็กทรอนิกส์อ่ะที่ผมไปสั่งมาอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะโหลดเกมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราต้องคำนึงด้วยว่ามันจะส่งผลเสียอะไรให้กับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นพวกเราดาวน์โหลดมาแล้วอาจจะมีไวรัสก็อาจจะโดนแฮกข้อมูลต่างๆได้ใช่ใช่ใช่แล้วถ้าผู้ใดฝ่าฝืนนะจะต้องได้รับโทษตามที่กฎหมายกำหนดไว้อะตามพระราชกฤษฎีกาที่มาตามบัญญัติไว้ใช่ปะล่ะใช่แล้วแหละเราว่านะถ้าเป็นอย่างเงี้ยน่ากลัวจังแล้วว่าไม่ต้องสั่งหรอกมันไม่ปลอดภัยยังไงก็ไม่รู้อ่ะเราซื้อตามบ้านเราก็ได้มั้งใช้สบู่แคร์ก็ได้ปะไปเรียนกันเถอะแล้วว่าเราไปเรียนกันได้แล้วไปเร็วแม่งสายแล้วหยุดเรียนกัน